ธิดางาช้างณหมู่บ้านเล็กๆชายป่าริมเชิงเขามีชายยากจนผู้หนึ่งชื่อว่าคำอินเขาเป็นชายรูปร่างสู้ผอมเสื้อผ้าขาดเก่าดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้าแต่แฝงความเมตตาอย่างประหลาดคำอินไม่มีพ่อแม่ไม่มีที่นาไม่มีทรัพย์สมบัติเขาอาศัยอยู่กระท่อมไม้ผุๆริมป่าลึกห่างจากหมู่บ้านออกไปชาวบ้านต่างรังเกียจเขาบ้างว่าเขาเป็นตัวกาลกิณีบ้างก็กล่าวหาว่าเขานำความอับจนมาสู่หมู่บ้านอย่าไปคบมันเลยวันดีคืนดีจะซวยเอาคนอย่างมันอยู่ไปก็เปลืองข้าวชาวบ้านคำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดที่ค่อยๆกรีดใจแต่คำอินไม่เคยโกรธไม่เคยโต้เถียงเขาเพียงก้มหน้ารับชะตากรรมอย่างสงบทุกเช้าเขาจะสะพายตะกร้าไม้ไผ่เดินเข้าป่าลึกหาหน่อไม้เก็บเห็ดประทังชีวิตป่าคือบ้านของเขาและสัตว์ป่าคือเพื่อนเพียงไม่กี่ชีวิตที่ไม่เคยรังเกียจแต่ป่าแห่งนี้มิได้สงบงามดังที่เห็นเพราะเต็มไปด้วยกับดักของนายพรานบ่วงเชือกบ่วงเหล็กวางไว้ทุกหนแห่งวันหนึ่งคำอินพบกระต่ายป่าตัวเล็กดิ้นรนอยู่ในบ่วงดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเลือดซึมจากขาที่ถูกรัดแน่นโดยไม่ลังเลคำอินรีบตัดเชือกปลดบ่วงแม้รู้ว่าหากนายพรานรู้เข้าเขาอาจถูกทำร้ายอีกวันหนึ่งเขาพบแมวป่าติดกับดักเหล็กส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเขายอมให้เล็บข่วนแขนเป็นรอยเลือดเพื่อช่วยปลดปล่อยชีวิตนั้นให้รอดพ้นบางวันหนักยิ่งกว่าเขาเคยพบเสือหนุ่มถูกบ่วงรัดขาดวงตาเปี่ยมความดุร้ายและหวาดระแวงแต่คำอินยังคงยืนมั่นใช้เสียงอ่อนโยนปลอบมันจนสามารถช่วยมันหลุดพ้นไปได้หลายครั้งนายพรานผ่านมาเห็นแทนคำขอบคุณกลับเป็นคำดุด่าและไม้เรียวเอ็งนี่มันคนโง่จริงๆทำร้ายกับดักของข้าทำไมถ้ายังทำอีกจะไม่เหลือที่ให้เอ็งอยู่ในหมู่บ้านรอยแผลตามตัวคำอินเพิ่มขึ้นทุกวันและความเกลียดชังของชาวบ้านก็ยิ่งทวีในที่สุดเสียงซุบซิบก็กลายเป็นคำสั่งไม่มีใครอยากให้เขาอยู่ในหมู่บ้านอีกต่อไปคืนนั้นคำอินนั่งอยู่หน้ากระท่อมมองแสงดาวเหนือยอดไม้ลมหอบเอาความเงียบงันของป่ามาห่มหัวใจก่อนจะย้ายเข้าไปอยู่ในป่าเขาไม่รู้เลยว่าการช่วยชีวิตสัตว์เหล่านั้นกำลังถูกจดจำอยู่ในป่าลึกและชะตากรรมครั้งยิ่งใหญ่กำลังรอเขาอยู่รุ่งเช้าหลังเข้ามาอยู่ในป่าคำอินจะสะพายตะกร้าใบเดิมก้าวเท้าเข้าสู่ป่าลึกเช่นทุกวันแม้ร่างกายจะอ่อนล้าแต่หัวใจของเขายังเปี่ยมด้วยความเมตตาป่าวันนั้นเงียบผิดปกติไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงลมพัดยอดไม้มีเพียงความอึมครึมที่กดทับอยู่ในอากาศขณะเขาเดินลึกเข้าไปใกล้หุบเขาพลันได้ยินเสียงครางต่ำๆสะเทือนพื้นดินเสียงนั้นแฝงความเจ็บปวดและทรมานดังก้องออกมาจากดงไผ่ทึบด้านหน้าคำอินหยุดฝีเท้าหัวใจเต้นแรงเขารู้ดีว่าเสียงเช่นนี้ไม่ใช่สัตว์ตัวเล็กแน่ๆเมื่อแหวกพงไผ่เข้าไปภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เขานิ่งงันช้างเผือกตัวใหญ่ร่างสูงตระหง่านดังภูเขางายาวขาวดังงาช้างแกะจากหินกำลังติดอยู่ในบ่วงเหล็กขนาดใหญ่เชือกหนารัดแน่นที่ขาหน้าเลือดไหลซึมเปื้อนพื้นดินดวงตาของช้างเผือกมิได้ดุร้ายหากเต็มไปด้วยความเจ็บปวดความหวาดหวั่นและความหมดหนทางคำอินรู้ดีหากช้างดิ้นต่อไปถ้าเลือดไหลไม่หยุดมันอาจตายได้แต่หากเขาเข้าใกล้ก็อาจถูกเหยียบตายได้ทุกเมื่อชายยากจนยืนนิ่งสูดลมหายใจลึกก่อนจะคุกเข่าลงพนมมือไหว้แล้วพูดออกมาว่าข้ามิได้คิดร้ายหากท่านได้ยินขอให้รู้ว่าข้ามาเพื่อช่วยเขาใช้เสียงอ่อนโยนพูดกับช้างเผือกช้าๆแม้หัวใจจะหวาดกลัวจนแทบหยุดเต้นช้างเผือกค่อยๆหยุดดิ้นดวงตากลมโตจับจ้องชายผู้น้อยราวกับกำลังชั่งใจคำอินค่อยๆคลานเข้าไป
มือสั่นเทาขณะใช้มีดเก่าและท่อนไม้งัดเชือกบ่วงเหล็กให้หลุดออกทุกวินาทีเหมือนยาวนานดังนิรันดร์ในที่สุดบ่วงเหล็กก็หลุดออกช้างเผือกร้องเสียงกึกก้องแต่ไม่ใช่เสียงโกรธเกรี้ยวหากเป็นเสียงที่สะท้อนถึงการรอดชีวิตมันถอยหลังไป2-3 ก้าวก่อนจะคุกเข่าลงช้าๆใช้งวงแตะพื้นตรงหน้าคำอินราวกับการคำนับในขณะนั้นเองคำอินรู้สึกได้ว่าสายตาคู่นั้นมิใช่สายตาของช้างธรรมดาและเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาได้ช่วยไว้คือพญาช้างแห่งผืนป่าผู้มีอำนาจเหนือสัตว์ทั้งปวงหลังจากบ่วงเหล็กหลุดออกช้างเผือกยืนอยู่นิ่งๆต่อหน้าคำอินลมหายใจหนักแน่นแต่แฝงความสงบอย่างประหลาดคำอินค่อยๆถอยหลังพนมมือขึ้นอีกครั้งหัวใจยังเต้นแรงไม่หายข้าช่วยท่านได้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านอยู่อย่างปลอดภัยเถิดเขาหันหลังเตรียมจะเดินจากไปไม่คิดหวังสิ่งใดตอบแทนเพราะการช่วยชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่หัวใจเรียกร้องมิใช่การค้ากำไรทันใดนั้นเสียงกึกก้องหนักแน่นก็ดังขึ้นอีกครั้งช้างเผือกยกงวงขึ้นสูงเปล่งเสียงยาวดังก้องไปทั่วผืนป่าเสียงนั้นมิใช่เสียงสัตว์แต่คล้ายเสียงเรียกของผู้มีอำนาจผืนดินสั่นสะเทือนสายลมพัดแรงใบไม้ไหวพร้อมกันราวกับรับคำสั่งต่อหน้าต่อตาคำอินช้างเผือกใช้ปลายงวงแตะที่งาหนึ่งของตนแล้วออกแรงสั่นไม่นานงาช้างขาวสะอาดก็หลุดออกเลือดไหลเพียงเล็กน้อยก่อนจะหยุดราวกับปาฏิหาริย์คำอินตกใจรีบวิ่งเข้าไปคุกเข่าลงแล้วพูดขึ้นว่าอย่าทำเช่นนี้เลยข้าไม่ได้ช่วยเพื่อของสิ่งใดแต่ช้างเผือกกลับใช้งวงค่อยๆวางงาชิ้นนั้นลงตรงหน้าเขาก่อนจะสบตาเขาแน่นนิ่งในสายตานั้นเต็มไปด้วยความกตัญญูความขอบคุณและคำสัญญาที่ไม่ต้องเปล่งเสียงจากนั้นช้างเผือกหันหลังก้าวเข้าสู่ผืนป่าใหญ่ร่างมหึมาค่อยๆเลื้อนหายไปในหมอกบางทิ้งไว้เพียงงาช้างขาวบริสุทธิ์และความงุนงงในใจชายยากจนคำอินยืนมองงาช้างอยู่นานสุดท้ายเขาก็แบกมันกลับกระท่อมด้วยแรงทั้งหมดที่มีเขาไม่กล้านำไปขายไม่กล้าอวดใครเพราะรู้ดีว่าหากชาวบ้านรู้เข้าเขาอาจถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนฆ่าช้างคืนนั้นเขานำงาช้างมาวางใกล้หัวนอนใช้ผ้าขี้ริ้วห่อไว้เป็นเพียงที่พิงศีรษะยามหลับภายใต้แสงจันทร์อ่อนงาช้างนั้นเปล่งประกายขาวนวลราวกับยังมีลมหายใจของผืนป่าซ่อนอยู่คำอินไม่รู้เลยว่าของชิ้นนี้มิใช่เพียงงาช้างห่างเป็นสะพานเชื่อมโลกมนุษย์กับโลกแห่งผู้มีบุญบารมีและตั้งแต่คืนนั้นชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดอ่อนลอดผ่านหลังคาหญ้าแห้งของกระท่อมคำอินตื่นขึ้นมาด้วยความหิวตามปกติแต่สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าทำให้ต้องขยี้ตาอย่างไม่เชื่อบนโต๊ะไม้เก่าๆข้างกองไฟมีข้าวสวยร้อนๆวางอยู่ในขันไม้กับแกงเห็ดป่าหอมกรุ่นและหน่อไม้ต้มจัดวางอย่างเรียบร้อยไอควันจางๆลอยขึ้นบ่งบอกว่าอาหารเหล่านั้นเพิ่งทำเสร็จไม่นานคำอินลุกพรวดรีบออกไปดูรอบกระท่อมมีแต่เพียงเสียงลมพัดไม่มีรอยเท้าไม่มีผู้ใดอยู่แถวนั้นใครกันหรือข้าฝันไปเขาพำพึมพร้อมนั่งลงกินอาหารอย่างระมัดระวังรสชาติเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นราวกับมีใครบางคนใส่ใจลงไปในทุกคำวันนั้นเขาออกไปเข้าป่าตามปกติช่วยสัตว์ที่ติดกับดักอีก2 ชีวิตแล้วกลับมากระท่อมในยามเย็นและอีกครั้งอาหารร้อนๆก็ปรากฏขึ้นเหมือนเดิมไม่ขาดไม่เกินวันแล้ววันเล่าไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะแรงอาหารก็ยังคงมาปรากฏทุกเช้าทุกเย็นคำอินเริ่มแข็งแรงขึ้นรอยแผลตามร่างกายค่อยๆหายสีหน้าหม่นหมองเริ่มกลับมีชีวิตชีวาแต่ในใจเขาเต็มไปด้วยคำถามเช้าวันหนึ่งเขาแกล้งออกจากกระท่อม
ไปซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่เพื่อเฝ้าดูความจริงไม่นานนักเงาร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากชายป่าเป็นหญิงสาวร่างบางผิวขาวผ่องดั่งงาช้างนุ่งผ้าสีขาวอ่อนเรียบง่ายก้าวเดินแผ่วเบาราวกับไม่แตะพื้นเธอถือกระบุงอาหารวางลงอย่างเบามือจัดแจงทุกอย่างด้วยความชำนาญใบหน้าของนางสงบนิ่งแววตาอ่อนโยนแต่แฝงความเศร้าและลึกซึ้งเกินกว่าหญิงสาวทั่วไปคำอินกลั้นลมหายใจหัวใจเต้นแรงเขาไม่กล้าออกมาเมื่อหญิงสาวหันหลังก่อนจะก้าวจากไปสายตานางเหลือบมองไปทางต้นไม้ใหญ่ราวกับรู้ว่ามีใครซ่อนอยู่แต่เธอไม่พูดอะไรเพียงยิ้มบางๆแล้วเลือนหายไปในเงาป่าคืนนั้นคำอินไม่อาจคมตาหลับภาพหญิงสาวผู้นั้นยังคงวนเวียนอยู่ในใจเขาไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นใครและมาจากไหนแต่ในหัวใจบอกเขาเพียงว่านางมิใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างแน่นอนคืนวันเพ็ญแสงจันทร์สาดส่องผืนป่าให้ขาวนวลคำอินนั่งรออยู่หน้ากระท่อมหัวใจสงบแต่เต็มไปด้วยคำถามไม่นานนักเสียงกิ่งไม้แผ่วเบาก็ดังขึ้นหญิงสาวร่างบางคนเดิมปรากฏตัวออกจากเงาไม้นางถือกระบุงอาหารเช่นเคยแต่ครั้งนี้เมื่อเห็นคำอินนั่งรอนางหยุดชะงักสายตาทั้งสองสบกันเงียบงันราวกับเวลาหยุดเดินคำอินลุกขึ้นพนมมือไหว้อย่างสุภาพขอบคุณแม่นางไม่ว่าท่านจะเป็นใครข้ามิอาจรับน้ำใจนี้โดยไม่รู้ที่มาได้หญิงสาวก้มหน้ามือที่ถือกระบุงสั่นเล็กน้อยแล้วตอบช้าๆว่าหากท่านรู้ความจริงท่านอาจหวาดกลัวข้าคำอินสายหน้าดวงตาแน่วแน่แล้วพูดกับนางต่อว่าผู้ที่มีเมตตาย่อมไม่ใช่ผู้ที่ควรหวาดกลัวหญิงสาวเงยหน้าขึ้นแสงจันทร์สะท้อนดวงตาของนางจนดูคล้ายงาช้างที่เปล่งประกายข้าคือบุตรีของพญาช้างเผือกผู้ที่ท่านได้ช่วยชีวิตไว้เมื่อได้ยินเช่นนั้นคำอินนิ่งงันหัวใจเต้นแรงทุกสิ่งที่เคยสงสัยเริ่มประสานเข้าด้วยกันนางเล่าด้วยเสียงแผ่วพญาช้างเผือกคือผู้พิทักษ์ผืนป่าสัตว์ทั้งหลายอยู่ใต้อานัตและสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้บิดาของข้าสั่งให้ข้ามาตอบแทนบุญคุณเพราะชีวิตของท่านได้ต่อชีวิตของผืนป่าทั้งผืนคำอินก้มลงพนมมืออีกครั้งข้ามิได้ทำเพื่อหวังสิ่งใดเพียงไม่อาจทนเห็นความเจ็บปวดได้ก็เท่านั้นหญิงสาวยิ้มอ่อนน้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้งตั้งแต่นั้นมานางมิได้เพียงนำอาหารมาให้แต่มาช่วยกวาดกระท่อมซ่อมหลังคาพูดคุยกับคำอินในยามค่ำความผูกพันค่อยๆก่อตัวท่ามกลางแสงดาวและเสียงป่าแต่ในเงามืดของผืนป่าในพรานกลุ่มหนึ่งเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติกระท่อมของชายที่เคยยากจนกลับมีควันไฟทุกวันมีกลิ่นอาหารหอมทุกวันบางคืนยังเห็นเงาหญิงสาวงดงามเข้าออกกระท่อมความสงสัยแปลเปลี่ยนเป็นความโลภในพราน3 คนจึงแอบสะกดรอยคำอินความเปลี่ยนแปลงของคำอินไม่อาจรอดพ้นสายตาของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความโลภชายยากจนที่เคยไม่มีแม่ข้าวจะกินกลับมีกระท่อมอบอุ่นมีอาหารหอมทุกวันร่างกายแข็งแรงผิดปกติในสายตาของชาวบ้านสิ่งนี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่คือของต้องห้ามมันต้องได้ของวิเศษจากป่าแน่หรือไม่ก็ฆ่าสัตว์ใหญ่แล้วเอาอาถรรพ์มาใช้ไม่น่าละพวกเราถึงล่าสัตว์ไม่ได้เสียงนินทากลายเป็นความแค้นความแค้นกลายเป็นแผนร้ายคืนหนึ่งนายพราน5-6 คนรวมตัวกันพร้อมบ่วงเหล็กหอกและคบไฟพวกเขาตั้งใจจะจับหญิงสาวและฆ่าคำอินเพื่อแก้แค้นที่พวกเขาล่าสัตว์ไม่ได้ขณะลูกสาวพญาช้างกำลังจะออกจากกระท่อมแสงคบไฟสว่างวาบขึ้นรอบด้านอยากขยับถ้าไม่อยากตายหญิงสาวถอยหลังดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวคำอินพุ่งเข้าขวางถูกไม้กระหน่ำตีจนล้มลงเลือดไหลจากหน้าผากคนอย่างเอ็งไม่คู่ควรกับของวิเศษหรอก
แล้วคำอินก็พูดออกมาช้าๆและเป็นห่วงนางว่าพวกท่านอย่าทำร้ายนางเลยนางไม่ใช่มนุษย์และไม่เคยทำร้ายใครคำพูดนั้นกลับยิ่งปลุกความโลภให้ลุกโชนไม่ใช่มนุษย์งั้นเหรองั้นเลือดของมันต้องวิเศษแน่ๆหนึ่งในพรานเวียงบ่วงใส่หญิงสาวบ่วงรัดแขนของนางแน่นร่างบางล้มลงกับพื้นเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดสะเทือนลึกเข้าไปในผืนป่าทันใดนั้นพื้นดินสะเทือนรุนแรงต้นไม้ใหญ่หักโค่นเสียงคำรามดังลั่นราวฟ้าผ่าพญาช้างเผือกปรากฏกายมันไม่ยืนอยู่เฉยๆเช่นครั้งก่อนดวงตาครั้งนี้เต็มไปด้วยโทสะงวงฟาดคบไฟแตกกระจายความมืดเข้าครอบงำนายพรานแตกตื่นวิ่งหนีอย่างไร้ทิศทางแต่ป่าไม่เปิดทางให้ผู้มีบาปบ่วงเหล็กที่พวกเขาเคยวางดีดกลับรัดขารัดคอเสียงร้องโหยหวนดังระงมบางคนถูกหักขาบางคนหมดสติบางคนคลานหนีทั้งน้ำตาพญาช้างยืนเหนือร่างเหล่านั้นมิได้ฆ่าแต่ปล่อยให้ความทรมานเป็นบทลงโทษแล้วพญาช้างก็พูดออกมาช้าๆราวกับเสียงมนุษย์จงจำไว้ป่าไม่เคยลืมชีวิตที่พวกเจ้าทำร้ายจะย้อนกลับมาและกรรมไม่เคยเลือกคนผิดรุ่งเช้าชาวบ้านพบเพียงร่างพิการและความหวาดกลัวที่ฝังรากในหมู่บ้านคำอินรอดชีวิตแต่บาดแผลลึกทั้งกายและใจลูกสาวพญาช้างคุกเข่าข้างเขาน้ำตาหยดลงบนมือชายยากจนนางพูดช้าๆว่าหากท่านยังอยู่ในโลกมนุษย์กรรมของผู้อื่นจะยังย้อนมาหาท่านไม่สิ้นสุดคำอินหลับตาเขารู้ดีว่าความเมตตาของเขากำลังเรียกร้องถึงการเสียสละครั้งใหญ่ยามราตรีเงียบงันหมอกขาวลอยต่ำคลุมผืนป่าคำอินนั่งอยู่หน้ากระท่อมบาดแผลตามร่างยังปวดร้าวแต่สิ่งที่หนักยิ่งกว่าคือหัวใจลูกสาวพญาช้างยืนอยู่ข้างเขาแสงจันทร์สะท้อนผิวขาวผ่องดวงตาของนางแดงช้ำจากการกลั้นน้ำตาท่านเห็นแล้วความเมตตาของท่านกลับดึงความชั่วร้ายมาสู่ตัวเองคำอินพยักหน้าสายตามองผืนป่าอันกว้างใหญ่ข้าไม่โทษใครหากต้องโทษก็ต้องโทษกรรมของมนุษย์นางเม้มริมฝีปากก่อนเอ่ยด้วยเสียงสั่นบิดาข้าขอให้ท่านละโลกมนุษย์ไปอยู่ในแดนช้างเผือกที่นั่นไม่มีความโลภไม่มีผู้เบียดเบียนคำอินเงียบงันคำชวนนี้คือความปลอดภัยคือความอบอุ่นและคือชีวิตใหม่แต่ภาพชาวบ้านภาพเด็กกำพร้าภาพสัตว์ป่าที่เขาเคยช่วยผุดขึ้นมาในใจแล้วตอบนางว่าหากข้าจากไปใครจะช่วยสัตว์เหล่านั้นใครจะเตือนผู้คนให้รู้จักความเมตตาลูกสาวพญาช้างหลั่งน้ำตาแต่หากท่านอยู่ท่านอาจตายได้ด้วยมือคนในขณะนั้นเสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นพญาช้างเผือกปรากฏตัวยืนเงียบงันสง่างามดังภูเขามันจ้องมองคำอินสายตานั้นมิใช่คำสั่งแต่คือคำถามคำอินลุกขึ้นพนมมือก้มศีรษะข้าขอเลือกอยู่ในโลกมนุษย์หากชีวิตข้าจะแค่เป็นเครื่องเตือนก็ยอมพญาช้างเผือกหลับตาช้าๆก่อนจะใช้งวงแตะอกคำอินแสงอ่อนๆแผ่ออกมาซึมเข้าสู่ร่างเขาเจ้าจะไม่ร่ำรวยไม่ยิ่งใหญ่แต่ความเมตตาที่มีจะคุ้มครองตัวเจ้าลูกสาวพญาช้างสะอื้นนางรู้ดีว่านี่คือการจากลาที่มิอาจย้อนกลับก่อนรุ่งสางนางก้มลงกราบคำอินน้ำตาหยดสุดท้ายตกลงบนพื้นดินนางพูดช้าๆว่าหากชาติหน้ามีจริงขอให้ข้าได้เกิดเป็นมนุษย์เพื่ออยู่เคียงท่านอีกครั้งแล้วร่างของนางก็ค่อยๆเลือนหายกลายเป็นละอองแสงลอยสู่ผืนป่าคำอินยืนเดียวดายท่ามกลางความเงียบงันแต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสงบรุ่งสางหลังคืนที่ลูกสาวพญาช้างจากไปคำอินยืนอยู่หน้ากระท่อมหัวใจอ่อนโยนและสงบแม้บาดแผลยังเจ็บปวดแต่ใจเขากลับเบาสบายเขายังคงใช้ชีวิตเช่นเดิมหาหน่อไม้เก็บเห็ดช่วยสัตว์ป่าที่ติดบ่วงและไม่เคยทิ้งความเมตตา
แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือการตอบแทนที่ไม่คาดฝันต่อมาเช้าวันหนึ่งอาหารปรากฏเหมือนเคยแต่คราวนี้มีสมุนไพรและผลไม้หายากที่ช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยและบาดแผลราวกับป่าต่างคอยดูแลเขาอยู่ผู้คนในหมู่บ้านยังคงสงสัยแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้กระท่อมของคำอินพวกเขาเห็นเพียงรอยเท้าช้างลึกลงในดินและบางครั้งได้ยินเสียงคำรามเบาๆกลางป่าปีแล้วปีเล่าคำอินกลายเป็นชายผู้เงียบสงบไม่ร่ำรวยแต่ไม่อดอยากผู้ที่เคยรังเกียจค่อยๆรับรู้ถึงความดีและความเมตตาของเขาส่วนลูกสาวพญาช้างไม่มีใครเคยพบเห็นอีกแต่ในฤดูฝนเสียงหัวเราะใสๆของเด็กหญิงเหมือนลอยมากับสายลมผ่านยอดไม้เป็นสัญญาณของความกตัญญูและความเมตตาชาวป่ากับชาวบ้านเล่าขานต่อกันถึงชายผู้มีหัวใจเมตตาผู้ที่ช่วยชีวิตสัตว์ทุกตัวแม้เสี่ยงชีวิตตนเองและผู้ที่ไม่โลภแม้ได้รับของวิเศษเรื่องราวของคำอินและลูกสาวพญาช้างกลายเป็นตำนานแห่งป่าสอนให้คนรู้จักการเสียสละการตอบแทนบุญคุณและผลกรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงทุกครั้งที่ลมพัดผ่านป่าและเสียงช้างเบาๆดังก้องในความเงียบชาวบ้านจะรู้ว่าป่ายังคงคอยดูแลผู้ที่มีหัวใจเมตตาอยู่เสมอ